ตะเกียงเจ้าพายุครับเขาเล็ก2 ตัวนะครับซ้ายมือใบบนแดงเป็นกวางวานนัมเบอร์65ครับขวามือเป็นตาห่านครับของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบนะครับเป็นกระเช้าเล็กทั้งคู่ครับนี่ก็จะทำการรื้อนะครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ